สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้พูดถึงการสร้างแพลเลตสีรุ้งนะครับเริ่มต้นก็คลิกที่ตรงด้านล่างนะครับตรงคำว่าแพลเลตนะครับจากนั้นก็ไปที่ด้านบนนะครับคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็เลือก create new palette ก็ไปเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับเป็นคำว่า rainbow นะครับจากนั้นก็เลือกสีนะครับไปที่ตรง value ตรงด้านล่างนะครับครับก็ด้านบนนะครับจะมีตัว H S แล้วก็ B นะครับตัว S กับ B เนี่ยครับให้เป็น 100% ทั้งคู่นะครับส่วน H เนี่ยนะครับให้เป็นเลข0นะครับจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เติมสีแรกเข้าไปที่ตรง palette นะครับสีแดงนะครับจากนั้นก็ขยับค่า H มานะครับเป็นอีกเป็น30นะครับเติมสีส้มนะครับก็เติมสีส้มเข้าไปใน palette นะครับคลิกเข้าไปนะครับถัดไปก็60นะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเลื่อนเอานะครับก็พิมพ์ก็เขียนไปก็ได้นะครับ60ก็เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็120ครับสีเขียวนะครับแล้วก็180แล้วก็240แล้วก็270แล้วก็300นะครับครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างแพลเลตสีรุ้งนะครับ